สบายดีพี่น้องสบายดีนี่ก็นั่งลิ้นพี่น้องเลยนั่งลิ้นนั่งร่วมกันกับสาวแปงนะพี่น้องเนาะนางแนมเพื่อนนี่แหละหมอสิสำเร็จเลยพี่น้องแนมมือเฮือนนะพี่น้องได้เลยทำบ่ได้เด้สิแล้วเนาะสาวแปงเนาะเราจะน้อยใจเย็นๆจะน้อยแล้วเนาะตัวหน่อยสิได้ติดหนี้ค่าเสาสาวแปงเลยพี่น้องไอ้อ้นนี่เนี่ยว่าก่อนสิออกต้องไปหาคนให้มาอยู่แทนก่อนเด้จังให้ออกว่าซั่นอยู่ได้นี่ก่อนมีคนมาเต็มก่อนเนาะนั่นแหละคือว่ามีเมื่อวานมี2ผู้เมียมาถามได้เมื่อวานบ่เขามาถามได้เจ้าบ่อยู่นะเฮาว่ามันเต็มเฮาว่ามันเต็มได้เฮาว่าห้องบ่แปดนี่เราออกแล้วเราไปผ่าตัดเด้เราออกแล้วบ่คือมีคนมาถามแล้วนั่นได้บอกให้เด้อเราไปผ่าตัดเพื่อเรา2ผู้เมียมาว่ะเขาว่าเขาสิอันคือว่าห้องเบอร์8นี่ง่ายออกบอกผัวเฮาแล้วว่าเมื่อวานเขาว่าเขาสิเขาว่าเขาสิฮุบเครื่องมาอยู่จักมื้อใดตาถามไอ้เต้ก็เขาว่าในเต้เขาสิมาอยู่ป้าพี่น้องพายุมาเลยเด้อพี่น้องเด้อป้าพี่น้องเลยไปให้พ่อเฒ่าอะไรนี่ไม่ทันได้มาอยู่หมักโมหมักแตงพายุมาแล้วโอ้อันนี้เขาสิถึกปีดถึกปลายมันบ่แม่นแล้วเด้อปีดปลายมันเด้อพี่น้องเด้อนี่เงามันเลยแหละนี่ฮะนี่ไปขายจิโร่อีกว่าหันพอนะแม่บอกจักเลยขายจิโร่บ่ขายพี่ช้างเด้บ่ได้ยินใส่หมวกกันน็อกสแปงนะแบบปีมาเด้อน้องมูกไอ้ลูกมาเด้อพายุมาแล้วพี่น้องพายุมาแล้วมื้อนี้เห็ดยังกับบริเห็ดพี่น้องเอ้ยนี่แหละพายุเนี่ยคาน้ำฝนแดดมาน้อยเดียวน้องเดียวอีนี้เนี่ยมันขึ้นเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วตายพี่น้องเป็นนั่นนี่เสร็จมาแล้วบอเต้มาพี่น้องเลยเฮ้ยโอ้มืดพี่น้องเลยแท้มืดว่าเบิ่งพี่น้องเด็กๆอ้วนครับปลาลูกเป็นยังไงลูกโอ้พี่น้องพายุมาแท้เอาว่าเสาแก้วเพิ่นกระถ่ายพี่น้องรับส้มในช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อรับส้มช่องอันเซฟเพนชาแนลบ่าวเพนชาแนลฝากติดตามช่องเพิ่นนะพี่น้องนี่แหละมืดผ้ามืดฝนพี่น้องอ้นก็สิไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไซส์เลยพี่น้องมันนี่แหละพี่น้องสร้างมาเฮ็ดบ่เต็มที่ย้อนว่าฝนมันตกเฮาก็ต้องให้เพิ่นโจ๊ะเนาะคือเพิ่นทาสีทาหยังคือกันเมื่อวานนี่เฮาก็ให้เพิ่นโจ๊ะเพราะว่าทาไปก็มันเป็นคราบเป็นหยังอ่ะเนาะพี่น้องแล้วพี่น้องไปเบิ่งบันไดเฮาก็แห้งหยังแล้วเนาะสีเฮือนทางในเด้อพี่น้องเด้อสีแท้ทางในเฮือนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าเป็นสีหยังเนาะพี่น้องเนาะมาปั่นพี่น้องเต็มอยู่ในนี่สบายดีพี่น้องแน่สบายดีกินแล้วบ่ตำหุงสบายดีแม่ค่ะสบายดีแม่ลูกเป็นท่าสีทางเลยพี่น้องเราชมมาแล้วเก็บเครื่องต่อกันเสาแล้วโจ๊ะซะก่อนมือผ่ามือพลมาแล้วมืดแห้งเลยพายุมาท่าบ่ได้ซื้อค่ะซื้อนะท่าบ่ได้อัดตู้เขาเลยสบายดีพี่น้องแน่สบายดีพ้นมืดมาแล้วจะให้สร้างโจ๊กก่อนพี่น้องเลยคือพ้นกระดักกระดอกคนละโอ้เห็ดบ่ได้ดอกอันนี้นะแล้วนี่แหละมันเวียกเขามันบ่ไปย้อนนั่นนี่แหละพี่น้องเลยดีวันท้ายเบิ่งน้องกำลังทาสีทายังพี่น้องเห็ดได้แต่น้อยเดียวแล้วก็พ้นมาแล้วก็ได้ยุดอันนี้พี่น้องเลยว่างข่าวเพิ่มพ้นก่อนเนาะว่างข่าวไปได้เดี๋ยวไปเด้ว่างข่าวมุสลิมเด้ล้างสีนี่กาจักแผ่นนี่
แล้วเพิ่นไล่แล้วเฮาก็สิไปสั่งล้างกระสีมาไว้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวละสีอ่ะครับบอก ในไสสี เอาอยู่ได้เงื่อนไปแล้ว ในเฮือนในไส ในห้องเจ้าหั่นแหล้วทาลุงสีแดงเบิ่งว่า สีแท้บ่ไปเข้าไปเบิ่งนํกันพี่น้องมาเลยมาพี่น้องเข้าไปเบิ่งสีแท้ที่อันเพิ่นทาทางในเนาะพี่น้องเนาะ ยายครับจะเท่ามันถึงนั่นถึงนั่นได้ตัวเองไม่ได้ใช่ใช่ไหมไม่ใช่เนาะ คือสีอ่อนแบบว่า ใช่รู้เลย ฮะคุณยังบ่ฮู้คนตกก็บ่ได้มา ทำหมดคนมาแล้วต้อง สีอันนี้มันสีแท้เด้อพี่น้องเด้อนี่เฮ้ยใครตัวออกก่อน ลงมา มันมืดนี่สีคือจะออกเหลืองๆบ่เฮ้ย มันเพิ่มมันกดแจ้งกดแจ้ง ให้พี่น้องเห็นบ่มันจะออกสีไข่นะพี่น้องเพดานจะเป็นสีขาวและอันนี้มันจะเป็นสีไข่ เป็นการแบบเปิดไฟนะแจ้ง หากระทาได้ลำเดียวลูกน้องตกทาอีก3 ลำพี่น้อง3-4 ลำพุ่นแหละ ถ้าไม่ละเอียดเลย ทาจนมันละเอียดนะพี่น้องลงสีแท้นะพี่น้องสีผนังทางในเฮาก็สีคล้ายๆสีเข้มอะไรพี่น้องคล้ายๆสีเกินบอกกุ้งนั่นแหละประมาณนี้แหละพี่น้องพี่น้องเบิ่งบัดสิมากับมาบาทเดียวเนาะพี่น้องเนาะพายุมืดมัดปิตยานลายกาหูซึกว่าขี้เมฆน่ะไหลแห้งๆหน่อยเต้ไหลไวขนาดเลยพี่น้อง กายเด้อกายทำบุญบนเขาจะได้อย่างนั้นเป็นหน้าผม กระตกมันเลยเขาเบิ่งเขามันตกแห้งขนาดเลยเขาเบิ่งขี้เมฆ กายบนเขาจะได้เห็นหน้าอย่างนั้นผม ถอปันผมจุดพอนั่งก็นั่งน้ำพอยืนก็ยืนน้ำโอ้ยเนาะ เงาเว้ย เงา ยิงตัวนี้ ได้โจ๊กด้วยพี่น้อง ได้หนึ่งนะไม่หรอกนะ แม่แหละ ได้หนึ่งนะ เพื่อนแหละ ได้หนึ่ง เทกันเปื้อน โตคุณลงมาอีกนะหรือว่าได้ ห้องประเทศอยู่บุกเส้นเส้นเอ๊ะสับพื้นมันแก่ ตอนนี้บอก แม่แหละ ตัวนี้ครับคุณลงเลยเนาะ ลงได้ลงมาพอดีเลยนี่อะไรด้วยนี่นะมันสูงด้วยนี่นะมันเอาเทกันมันก็ยึดเนี่ยมันก็ต่ำแล้วเป็นขัน สีรุนแรง ชิมิจังโง่มันจีลงนี่ พากันยุดโจ๊กพี่น้องเห็ดเวียกกับโจ๊กมื้อนี้มืดผ้ามืดพลมานะพี่น้องเนาะดูพี่น้องเอ้ยผ้าลมฝนตกก็เลยให้เพิ่นหยุดก่อนนะพี่น้องเนาะ พาดังมาแล้วพี่น้อยพากันหนังสมลมกันเริ่มแล้วอะไร ลองแล้วทางลองบนสวรรค์ผม พี่น้องวันนี้โอนกับสิได้ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องลาไปก่อนคลิปนี้สบายดีพี่น้อง